วัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะมาซ่อมบ่อรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ตรงบ่อตรงนี้นะครับคือมันเป็นรอยฉีกอย่างนี้นะครับมันโดนของมีคมโดนแล้วก็มันงัดออกมานะครับจริงๆถ้าใครมีงบก็ไปเปลี่ยนบ่อทั้งใบนี่จะดีกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะมาซ่อมให้ทุกท่านดูนะครับวิธีซ่อมผมก็คืออันดับแรกนะครับก็ต้องมีเข็มก่อนนะครับเข็มเย็บเบาะอันนี้สั่งจาก Lazada นะครับราคาก็อยู่ที่30กว่าบาทนะครับชุดนี้นะแล้วก็ผ้าหนังเทียมนะครับเป็นหนังเทียมแบบนี้นะครับผมก็สั่งมานะครับใครสนใจสั่งซื้อก็ลองคลิกใต้คลิปนี้ดูนะครับแล้วก็เข้าไปสั่งได้นะครับอันนี้ก็สั่งมาแผ่นหนึ่งนะครับเอามาใช้แต่ว่ายังเหลืออยู่นะครับก็เลยจะมาตัดแล้วก็มาแปะตรงนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะปากตรงนี้นิดนึงนะครับปากให้มันแน่นขึ้นนิดนึงแล้วก็ค่อยเอาแผ่นหนังเทียมเนี่ยปิดเข้าไปนะครับเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับหรือว่าใครไม่ปากก็ได้นะหลังจากที่ผมปาดตรงนี้เสร็จนะครับผมก็จะทำการใช้หนังเทียมตัวเนี้ยตัดประมาณนี้นะครับให้เข้ากับตัวรอยตรงนี้มาแปะตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดมาแปะตรงนี้นิดนึงนะครับจริงๆแค่นี้มันก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าเวลาเราล้างรถเนี่ยน้ำมันก็สามารถเข้าไปในโฟมข้างในนี้ได้นะครับแล้วมันก็จะมีน้ำแฉะอยู่ข้างในนี่นะครับแผ่นหนังเทียมนี่ด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับบ่ออย่างนี้นะครับส่วนด้านเนี่ยเวลาเราแกะสติกเกอร์ออกนะครับมันก็จะเป็นกาวนะครับโอเคเราก็กาประมาณนะครับแล้วก็กาแล้วเราก็ตัดเลยนะครับผมก็กาแล้วก็ตัดเลยนะนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงพอเราตัดได้นะครับเราก็เอามาแกะด้านนี้นะครับแกะแผ่นอันนี้ออกแล้วเราก็มาแปะเลยนะครับแปะแบบนี้เลยนะครับอันนี้มันเป็นกาวนะครับหลังจากเราแปะตรงนี้เสร็จเราก็มาแปะตรงนี้มั่งนะครับแกะตัวสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะครับเนี่ยแกะตรงนี้แล้วเราก็ติดเข้าไปเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะติดไปด้านไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะนี่นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าผมจะเย็บขอบตรงนี้นิดนึงนะครับมันจะได้ไม่หลุดนะครับโอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมบ่อที่ฉีกขาดแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบรอยเย็บพวกนี้นะครับก็ไม่ต้องเย็บก็ได้นะครับปล่อยไว้แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าแผ่นเนี่ยมันเป็นกาวติดอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมเย็บเนี่ยเพื่อมันให้หนาแน่นมากขึ้นนะครับถ้าเราไม่เย็บเนี่ยบางทีเรานานๆไปเราขึ้นลงแน่นตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะลอกขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมก็จะเย็บประมาณนี้นะครับโอเคก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ